บ้านแม่แมะเรียบร้อยแล้วที่พักของเราในคืนนี้ก็คือบ้านต้นไม้แม่แมะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่พักกันดีกว่าอันนี้นะครับหลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วคือบรรยากาศของเราจะบอกว่าเราพักห้องวิว1นะคะสวยงามมากเขามีกุญแจให้เราแยกเลยนะทั้งห้องน้ำทั้งอะไรโอ้ครูพระเจ้าช่วยโอ้ครูพระเจ้าช่วยโอ้ครูพระเจ้าช่วยมันดีงามมากอ่ะดูดีงามมากอ่ะดูดิสุดยอดและตอนนี้นะครับก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขามีเมนูอะไรให้เราทานกันบ้างนี่ตรงนี้เลยนะเป็นบุฟเฟ่ตักได้ตลอดครับผมโอเคนี่ครับต้มยำไก่รสชาติได้ที่นี่นะครับเขาคิดค่าบริการที่พักนะรายหัวละ750นะครับมีอาหารให้2มื้อคือมื้อเย็นก็คือแบบที่เราทานกันอยู่นี่เองแล้วก็เดี๋ยวมีมื้อเช้าโอเคที่นี่มีคาเฟ่ด้วยถ้าเกิดใครสนใจก็มาได้ของเรานะคะพักห้องวิว1ซึ่งห้องน้ำกับห้องที่พักเนี่ยคือแบบแยกกันเป็นส่วนตัวมากก็คือเขาจะให้กุญแจเรามา2ดอกเลยเนาะโอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามเราด้วยนะครับแล้วรอดูกันว่า